สวัสดีครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันพืชมงคลหรือวันอะไรสักอย่างนี่แหละตอนแรกผมไม่รู้ว่าเป็นวันหยุดนะครับผมดูบ้านดูเมืองครับเห็นว่ามันเงียบเหงาผมก็เลยมาดูที่ปฏิทินนะครับปฏิทินพับอ่ะไม่ใช่ปฏิทินจีนนะ ปฏิทินอีกอันหนึ่งนะเขาก็บอกว่าเป็นวันหยุดผมก็เลยมาจัดรายการนิดหนึ่งนะเป็นประสบการณ์นะครับที่ผมเคยไปเที่ยวนะครับด้วยรถจักรยานพับนะครับเป็นแบบจักรยานมือสองญี่ปุ่นนะผมซื้อที่ตลาดช่องจอมนี่แหละคันเล็กๆตอนนั้นนะครับเมื่อประมาณ13 ปีที่แล้วนะปี2010ครับปีนี้2023นะ13 ปีที่แล้วนะปกติผมจะไม่ค่อยใช้คำว่าประมาณนะครับถ้าผมรู้ปีที่ชัดเจนนะแต่เมื่อกี้เผลอพูดไปนะเพราะว่าเคยชินว่าประมาณจริงๆเรารู้ชัดเจนแหละว่าไปเมื่อ13 ปีที่แล้วนะครับไปที่อำเภอขุนยวมนะโดยจักรยานพับนะครับแต่ไม่ได้ปั่นจักรยานจากบุรีรัมย์ไปนะผมเอารถจักรยานพับนะครับใส่ถุงนะตอนนั้นแม่ผมเย็บเป็นถุงผ้านะครับแล้วก็ใส่จักรยานแล้วมีซิปอยู่ข้างบนนะแล้วก็ทำให้มันเป็นแบบคอมแพคอะแล้วก็ใส่ในรถบัสนะครับข้างล่างอะแล้วก็ไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนั้นนะผมไปเยี่ยมเพื่อนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกันนะแล้วผมก็นั่งรถบัสจากบขส.เชียงใหม่นะครับไปที่อำเภอขุนยวมนะครับเหตุผลที่ไปนะก็คือว่าต้องการจะไปเยี่ยมนะครับสุสานทหารญี่ปุ่นนะครับที่ตายในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะช่วงสิ้นสุดนะครับปี1945นะครับตอนญี่ปุ่นประกาศแพ้สงครามใช่ไหมครับแล้วก็ทัพของญี่ปุ่นที่กำลังสู้รบอยู่ในเมียนมานะครับในพม่านะครับเขาก็ถอยทัพออกมาครับทางช่องเขานะครับที่อำเภอขุนยวมนะคือในสมัยนั้นเขาเรียกว่าพม่านะครับแต่ที่ผมอ่านนะครับที่หน้าสุสานนะครับของญี่ปุ่นเขาเขียนว่าบารุมะนะครับก็คือพม่านะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นตอนนี้เป็นเมียนมาใช่ไหมช่วงที่ผมนั่งรถบัสนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะเขาเรียกที่คนเชียงใหม่เขาเรียกบขส.ว่าอาร์เคดนะครับผมก็นั่งรถบัสจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปอำเภอขุนยวมนะเป็นรถบัสสีแดงนี่แหละไม่มีแอร์ไม่มีอะไรนะก็เป็นแบบเปิดหน้าต่างอย่างเงี้ยหนีบใช่ไหมครับดึงขึ้นเป็นรถบัสขนาดเล็กนะครับเป็นแบบรถบัสเล็กเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนนั่งเท่าไหร่นะกว่าที่เราจะไปถึงอำเภอขุนยวมนะมันก็จอดทุกที่ครับทุกสถานีแหละคือสถานีมันเยอะมากนะครับสถานีรายทางนะช่วงก่อนที่จะถึงอำเภอขุนยวมนะครับมันก็เย็นแล้วนะคือผมออกจากเชียงใหม่ตั้งแต่เช้านะผมจำไม่ได้ว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงนะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้ง13 ปีมาแล้วนะแล้วก็จะมีอยู่ช่วงสถานีหนึ่งครับก็จะมีพระนะครับพระสายกรรมฐานนี่ครับเพราะว่าจีวรเขาเป็นสีเข้มนะครับสีกรักนะครับเขาขึ้นมาแล้วที่ว่างนะครับก็มีที่ผมนั่งครับที่ว่างใช่ไหมผมก็นั่งกับพระนะครับผมก็ถามนะครับผมจำชื่อได้เลยเขาชื่อท่านตู่นะครับชื่อตู่ซึ่งตอนนั้นนะครับก็ไม่นึกว่าในวันนี้จะมีนายกที่ชื่อตู่เหมือนกันนะแต่ว่าคนละโลกเลยนะอุปนิสัยการประพฤติตนเนี่ยคนละโลกเลยมาเข้าเรื่องกันต่อนะผมก็นั่งรถบัสนะครับกับท่านตู่นะครับจากสถานีนั้นแหละแล้วก็ไปที่ขุนยวมนะครับแต่ว่าจุดหมายของผมลงที่ขุนยวมแต่ว่าจุดหมายของท่านตู่ลงสถานีก่อนขุนยวมนะครับช่วงระยะเวลาอันยาวนานนะครับที่เรานั่งคู่กันพอไปถึงสถานที่หนึ่งนะครับสถานีหนึ่งนะเขาก็หยุดพักกินข้าวกินอะไรเงี้ยผมก็ลงไปซื้อขนมกินนะครับแล้วผมก็ถามว่าท่านตู่จะเอาอะไรไหมผมจะซื้อถวายท่านตู่บอกว่าท่านฉันมื้อเดียวนะครับกินอาหารมื้อเดียวนะเป็นสายป่านะครับผมก็เลยซื้อเหมือนกับน้ำปานานะผมจำไม่ได้ว่าเป็นน้ำอัดลมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยน้ำส้มหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะไปถวายท่านนะเพราะว่าท่านก็นั่งที่เดิมท่านไม่ได้ลงนะท่านอยู่บนรถบัสผมก็นั่งคุยกับท่านว่าท่านจะไปไหนอะไรยังไงท่านบอกว่ามีโยมเขาถวายนะครับที่บนดอยครับอยู่เขาลูกหนึ่งเลยนะแล้วก็ให้ทำวัดป่านะครับท่านก็มีกล้องถ่ายรูปอันเล็กๆผมก็มี1 อันนะก็กล้องที่ผมมีก็คือกล้องที่สมัยนั้นเขาเรียกกล้องคอมแพคSony Handycam ครับอันเล็กๆท่านก็เปิดให้ผมดูนะสมัยก่อนมันจะเป็นสมัยก่อน
ผมจำไม่ได้ว่ามือถือมันถ่ายวิดีโอได้หรือยังนะตอนนั้นนะอาจจะยังนะเพราะใครอยากถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเขาก็จะซื้อกล้องคอมแพคกันนะครับทั้งค่ายผมดูรูปที่ท่านทำวัดนะครับกำลังสร้างวัดอยู่นะก็บนดอยนั้นนะมันจะเป็นเหมือนกับมันก็ไม่ใช่เหมือนกับแล้วมันป่าเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาครอบครองที่กันได้ยังไงนะสมัยนั้นนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีคำถามลึกล้ำอะไรเพราะว่ามันมีนโยบายสปก.ใช่ไหมคนก็แย่งจับจองที่ใครที่เขามีอำนาจวาสนาในการครอบครองดินแดนได้เขาก็ได้ครอบครองสปก.ใช่ไหมแล้วเขาก็ถวายที่เนี่ยสร้างวัดทีนี้ความพิเศษของที่ที่ท่านตู่ทำวัดอยู่ก็คือมันมีเจดีย์โบราณนะอันหนึ่งนะกองใหญ่เลยนะเป็นแบบเจดีย์แบบดูคือเจดีย์เนี่ยมันเป็นเจดีย์ที่พังแล้วนะก็คือโดนค้นหาสมบัติครับโดนทำลายนะแต่ไม่ได้โดนระเบิดนะดูผมดูจากรูปภาพดูจากลักษณะก็คือโดนคุ้ยหาด้วยมือนี่แหละแล้วชาวบ้านที่เขาไปช่วยกันสร้างวัดนะเขาก็ช่วยกันนำอิฐเท่าที่เหลือนะมาเรียงกันมาให้ดูเป็นรูปร่างให้ดูเป็นฐานนะครับก็จะมีลักษณะเหมือนกับเจดีย์ของไทยใหญ่ครับทำไมผมถึงรู้ว่าเหมือนเจดีย์ของไทยใหญ่ก็ผมดูจากศิลปะที่มันลงเดือนอยู่ที่ฐานนะครับแล้วทีนี้ความพิเศษก็คือว่าแสดงว่าสถานที่ตรงนั้นน่าจะเคยเป็นสถานที่สำคัญในอดีตการมาก่อนนะแล้วก็พอมาวันนี้ท่านตู่ก็ไปทำวัดตรงนั้นก็เหมือนกับประวัติศาสตร์มันซ้ำครับประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยแล้วท่านก็ให้ผมดูรูปกุฏิรูปอาคารต่างๆก็สร้างกันแบบตามมีตามไม่ได้นะตามมีตามเกิดก็ง่ายๆนะครับสร้างกันแบบกระต๊อบกระแต๊บผมก็ดูแล้วอุ้ยเมื่อสวยนะมีลำธารมีอะไรผ่านเนี่ยนะก็คือน้ำที่จะใช้ในวัดทีนี้พอใกล้ๆจะถึงสถานีที่ท่านตู่จะลงนะทางซ้ายมือนะครับมันก็จะเป็นทุ่งนานะแล้วก็จะมีน้ำปริ่มๆนานะครับแล้วช่วงพระอาทิตย์กำลังตกพอดีนะแล้วหมู่บ้านในนี้ก็จะมีภูเขาเป็นฉากหลังนะครับแล้วพอพระอาทิตย์ตกนะแสงของพระอาทิตย์นะครับมันฉายแสงลงไปบนท้องฟ้าซึ่งมันกำลังจะรับฟ้านะแต่ว่ามันก็ยังมีความขาวไอตัวลำแสงของพระอาทิตย์ที่มันฉายออกไปนะครับซึ่งเป็นฉากหลังภูเขานะมันเหมือนกันเลยนะกับธงของกองทัพเรือญี่ปุ่นนะครับธง Rising Sun ทรงพระอาทิตย์อุทัยนะครับผมเห็นแล้วผมตะลึงเลยนะเพราะว่าเจตนาที่ผมจะไปขุนยวมอันนี้ก็คือผมจะไปสักการะนะครับไปคารวะสุสานทหารญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าผมถือว่าเป็นเพื่อนนะครับแล้วตอนกำลังจะพระอาทิตย์รับขอบฟ้าไปนะแล้วเขาฉายแสงนะครับบนท้องฟ้าเป็นรูปธงเลยนะของกองทัพเรือญี่ปุ่นเลยนะท่านตู่เป็นคนชี้ให้ผมดูนะผมก็ดูแล้วตะลึงเลยแล้วท่านตู่ก็ถามผมว่าเป็นไงสวยไหมผมก็บอกว่าสวยมากเลยครับเหมือนสวรรค์เลยเนี่ยคำพูดนี้ผมยังจำได้เลยนะพอหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับผ่านมานานขนาดนี้แต่ว่าผมก็หวนระลึกถึงอันนั้นบ่อยๆเหมือนกันนะเหตุการณ์ที่ผมนั่งรถบัสนั่งคู่กับท่านตู่แล้วคุยกันหลายเรื่องเลยครับแล้วก็คำถามนี่แหละที่เขาถามผมว่าสวยไหมเป็นไงสวยไหมผมก็ว่าสวยครับเหมือนสวรรค์เลยแล้วท่านตู่ท่านก็ลงก่อนนะก่อนที่จะถึงขุนยวมเลยเพราะว่าทางเข้าวัดของท่านมันอยู่ตรงจุดนี้แหละท่านก็บอกผมนะผมก็จดเอาไว้ในสมุดนะแต่ว่าพวกสมุดพกอะไรรูปถ่ายอะไรตอนนี้มันหายไปหมดเลยนะผมก็จำไม่ได้ว่าที่ท่านสร้างวัดอยู่เป็นชื่ออะไรนะหมู่บ้านอะไรท่านก็ชวนผมไปเที่ยวผมก็ว่าโอ้ถ้าผมมีโอกาสนะมีเวลาผมก็จะไปเที่ยวแต่ว่าจนวันนี้13 ปีผ่านมาแล้วไม่ได้ไปและก็อาจจะไม่ได้ไปตลอดไปก็ได้นะผมก็เลยคิดว่านำเรื่องนี้มาเล่าบน YouTube ดีกว่านะเผื่อว่าท่านตู่ครับจะได้มีโอกาสดูหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับวัดป่าของท่านนะจะได้มีโอกาสดูแล้วก็ติดต่อกันได้นะซึ่งผมก็จำไม่ได้นะแต่จำได้ว่าท่านชื่อตู่แล้วก็ใส่แว่นนะครับแว่นอันเล็กๆแล้วก็นิ้วของท่านเป็นนิ้วเล็กๆนิ้วมือผมดูแล้วสงสัยเป็นลูกผู้ดีมาบวชแล้วมั้งเพราะว่านิ้วเหมือนกับนิ้วคนไม่ได้ทำงานหนักนะครับเป็นนิ้วสวยนิ้วแบบคนมีบุญนะครับพอพ้นจากสถานีนั้นไปใช่ไหมครับผมก็ไปถึงขุนยวมแล้วผมก็ลงที่ขุนยวมผมก็ตั้งใจจะไปสักการะสุสานทหารญี่ปุ่นนี่แหละแต่ว่ามันค่ำแล้วนะมันมืดแล้วผมก็ต้องรอวันรุ่งขึ้นนะครับพอไปถึงนะผมก็เอาจักรยานลงนะ
จักรยานเล็กๆของผมเนี่ยแล้วผมก็เขาเรียกว่าอะไรคลี่ออกนะครับแล้วก็ปั่นโอ้คนมองเต็มเลยนะที่บขสนะคือในวันนั้นนะมันเป็นของใหม่นะสำหรับสังคมไทยนะใครจะมีจักรยานพับแล้วก็สามารถพับใส่รถบัสแล้วก็พอไปถึงสถานีแล้วก็แยกมันออกแล้วก็ปั่นไปนะผมรู้สึกเหมือนหนังการ์ตูนญี่ปุ่นอะสมัยผมเป็นเด็กอะที่มันมียอดมนุษย์นะครับมันจะสามารถสั่งให้มอเตอร์ไซค์แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะคือหุ่นยนต์มันจะมีล้อให้ออกมาจากท้องครับแล้วก็กลายเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วพระเอกอะก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้แล้วก็ไปปราบเหล่าร้ายอะไรเงี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะแล้วผมก็ปั่นจักรยานเนี่ยไปที่โรงแรมที่พักนะครับคือเรื่องของโรงแรมนี่มันก็มีความน่าสนใจอันหนึ่งนะสมัยนั้นผมยังไม่รู้จัก YouTube ไม่รู้จักสื่ออะไรที่มันเป็นวิดีโอนะสมัยนั้นถ้าเราอยากจะรู้อะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับพวกเรื่องต่างๆที่เราสนใจนะเราจะไปดูในเว็บไซต์พันทิปนะครับพันทิป .com นะเขาเรียกอย่างนี้นะจะมีทุกเรื่องเลยที่เราอยากรู้นะโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเขาก็จะบอกว่าที่คุณยัวมีโรงแรมไหนบ้างนะที่เราจะไปพักผมก็เลือกโรงแรมที่มันเป็นโรงหนังเก่านะโรงหนังเก่านะแต่ผมไปพักแล้วผมไม่รู้สึกประทับใจนะเรื่องโรงแรมนี้มันก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจเหมือนกันนะคือตรงข้ามโรงแรมโรงหนังเก่าเนี่ยครับมันจะเป็นโรงแรมแบบเอาตึกที่3ชั้นนะครับเป็นตึกปูนนะมาดัดแปลงนะครับเป็นโรงแรมนะครับตอนแรกนะผมจะพักโรงแรมนั้นแหละแต่ว่าเหตุผลที่ผมไม่พักโรงแรมปูนนะเพราะว่าผมอยากจะได้อารมณ์เลยอารมณ์ของโลกโบราณนะซึ่งเป็นโรงหนังเก่าเป็นไม้นะครับแล้วเขามาดัดแปลงเป็นที่พักนะตอนแรกผมคิดว่าผมคิดถูกนะแต่ว่าหลังจากผมเช็คเอาท์แล้วผมรู้สึกว่าผมคิดผิดอย่างมหาศาลเลยโรงแรมที่ผมจะไปพักตอนแรกแล้วผมไม่เลือกนะผมดูในพันทิปนี่แหละแล้วผมก็อ่านตามบล็อกแต่ก่อนเราอยากรู้อะไรเราจะไปอ่าน มีเสียงไก่ขันเหมือนเดิมนะเราจะไปอ่านเรื่องราวของคนที่เขาเขียนในบล็อกเขาเรียกบล็อกมันก็มีหลายเว็บนะเรื่องราวที่เขาเขียนเป็นบล็อกเจ้าของโรงแรมเขาอายุเท่ากับผมในวันนั้นนะเขาก็จะไปลงเรื่องในบล็อกเขาจะถ่ายรูปวันนี้มีลูกค้าจากเชียงใหม่2ท่านมาพักที่โรงแรมกำลังทานกาแฟอะไรเขาจะถ่ายรูปแล้วเขาจะลงวันนี้มีหมา1 ตัวนอนกลางถนนเพราะไม่มีใครมาขนยวมเลยอะไรเงี้ยเขาจะลงนี้ทุกวันนะจนวันหนึ่งหลังจากนั้นนะไม่ถึงปีก็บล็อกเนี่ยก็ลงเหมือนกับว่าน้องสาวเขาหรือญาติอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเขาก็มาลงว่าผู้ชายคนนี้ตายแล้วเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหันแต่เขาไม่ได้ให้เราทราบเหตุผลว่าเขาเสียชีวิตด้วยอะไรนะด้วยโรคภัยหรือว่าอุบัติเหตุนะผมก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าเขาอายุเท่ากับผมแล้วผมก็อยากจะดูชีวิตของเขานะว่าคนรุ่นเรานะคนรุ่นเราเขาจะสุดทางเนี่ยเขาเป็นยังไงนะแต่ว่าเราไม่มีใครรู้หรอกนะว่าชีวิตของเราหรือชีวิตของใครแต่ละคนนะมันจะสุดทางแบบไหนนะแล้วก็มันเดินไปยังไงนะผมตอนแรกผมดูชีวิตเขาผมก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะดีแล้วนะก็คือมีโรงแรมมีร้านกาแฟมีธุรกิจส่วนตัวนะแต่อยู่มาแค่ปีเดียวนะตายเลยโอเคเรื่องโรงแรมไว้เท่านี้ก่อนนะพอตอนเช้าวันรุ่งขึ้นนะผมก็ไปกินโจ๊กนะครับเขาเรียกโจ๊กแบบไทยใหญ่นะที่ตลาดแบบก็ตลาดโบราณนะก็เป็นแบบอาคารไม้ครับเป็นที่โล่งมุงสังกะสีแล้วก็มีผักมีโจ๊กมีอาหารตอนเช้ามีเนื้อหมูมีเนื้อไก่อะไรเงี้ยมันก็ตลาดทั่วไปนะอำเภอเล็กๆครับแต่ว่าที่ผมรู้ข้อมูลก็ผมก็อ่านจากเว็บไซต์พันทิปไปแหละคนที่เคยไปเขาจะถ่ายรูปแล้วก็ลงแล้วก็เขียนเป็นเหมือนบล็อกสมัยก่อนเนี่ยเราจะรู้ข้อมูลจากแบบสื่อแบบนี้นะไม่ใช่แบบทุกวันนี้นะซึ่งอยากเที่ยวที่ไหนอยากดูข้อมูลยังไงเราดูยูทูบเบอร์อะไรเขาไปถ่ายวิดีโอให้ดูใช่ไหมเดี๋ยวขอดื่มกาแฟนิดนึงก่อนขอโทษนะอัดเสียงในห้องเสียงมันจะขึ้นจมูกอย่างนี้แหละมันจะเสียงไม่ใสเหมือนที่ผมอัดเมื่อวานซืนนะที่ถ่าย UFO ครับอันนั้นเสียงใสเลยเพราะมันไม่มีอากาศแบบนี้ไงมันไม่มีการดูดอากาศเข้าดูดอากาศออกแบบแอร์นะคือแอร์ตู้มันจะดูดอากาศในห้องออกใช่ไหมแล้วมันก็จะเอาอากาศออกไปทำให้อากาศมันค่อยๆหายไปความเข้มข้นของมันเนี่ยผมยิ่งเป็นพวกหอบหืดเนี่ยก็จะเสียงมันจะขึ้นจมูกเลยโอเคต่อนะพอผมทานอาหารเช้าเสร็จนะผมก็ไปที่ผมตั้งใจแหละก็ปั่นจักรยานคันนั้นแหละ
ที่แรกนะที่ผมไปก็คือวัดม่วยต่อแต่ว่าผมมาปั่นจักรยานผ่านอนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นแล้วตอนนั้นเขากำลังสร้างเกือบเสร็จแล้วนะผมดูจากภายนอกนะก็ติดธงชาติไทยธงชาติญี่ปุ่นนะแต่ว่าผมคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปที่วัดม่วยต่อก่อนเพราะว่าวัดม่วยต่อเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับอนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นซึ่งมันเยื้องกันไปนิดหนึ่งอ่ะมันเลยไปนิดเดียวเดี๋ยวไปสักการะสุสานทหารญี่ปุ่นก่อนแล้วค่อยมาที่พิพิธภัณฑ์นะพอผมไปถึงวัดม่วยต่อครับในอดีตนะก็จะเป็นเหมือนกับเป็นโรงพยาบาลนะครับของทหารญี่ปุ่นนะเพราะว่ามีทหารญี่ปุ่นนะตามข้อมูลนะตายที่คุณยวม7,000เลยนะประมาณ 7,000 คนเลยนะจริงๆบางข้อมูลก็บอกว่าตายเป็นหมื่นข้อมูลแต่ก่อนมันจะเป็นตัวเลขนะข้อมูลนี้บอกเป็นหมื่นข้อมูลนี้บอก 7,000 ข้อมูลนี้บอก 8,000 อะไรเงี้ยก็ผมขอใช้ข้อมูลกลางนะประมาณ 7,000 คนนะครับที่วัดม่วยต่อเนี่ยก็จะมีทหารญี่ปุ่นที่ศพของเขาถูกฝังไว้เยอะเลยผมก็ไปตรงสุสานนั่นหนึ่งนะมันจะเป็นเหมือนกับถ้าเป็นของชาวไทยพุทธก็จะเป็นแบบเจดีย์อันเล็กๆใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันจะเป็นแบบเป็นแผ่นหินนะครับเป็นสถูปไม่ใช่แผ่นหินเป็นไม้นะตอนที่ผมไปเป็นไม้นะครับแต่ว่ารู้สึกรุ่นหลังมาเขาจะไปทำเป็นแบบแผ่นหินอ่อนนะแล้วก็สลักเป็นจารึกกันวันที่ผมไปนะครับก็จะมีแจกันดอกไม้2 อันนะจริงๆผมถ่ายรูปไว้นะแต่ขอโทษนะภาพหายหมดเลยแล้วก็จะมีดอกไม้ไปวางแต่เป็นเหี่ยวแล้วนะเหมือนกับว่าเคยมีคนมาไหว้ครับแล้วก็เขียนไว้ว่าทหารญี่ปุ่นที่ตายในสงครามใหญ่เขาเรียกผมก็อ่านคันจิได้ไม่กี่ตัวนะตอนนั้นนะสมัยนั้นนะถ้ามือถือเทคโนโลยีมันเหมือนสมัยนี้ก็ดีนะคือเราเอาเป็น Google Translate ไปส่องเลยก็ได้ใช่ไหมมันจะมีคาเมราซึ่งเราสามารถอ่านคันจิได้อย่างนี้ผมก็อ่านได้แค่สงครามใหญ่แล้วก็ที่บารุมะนะเขาเรียกว่าสงครามที่พม่าตายในสงครามใหญ่ที่พม่าเป็นแบบอนุสรณ์สถานเนี่ยผมก็ไหว้อธิษฐานจิตนะครับแผ่เมตตาแผ่บุญกุศลนะหลังจากนั้นนะผมก็ออกจากวัดม่วยต่อนะครับมาที่อนุสรณ์สถานนะผมก็ปั่นจักรยานทางนี้แหละไปคือมันไม่ไกลกันนะพอไปถึงนะผมก็ดูเขากำลังก่อสร้างกันหลายส่วนนะคือข้างหน้านะมันเหมือนจะเสร็จแล้วนะก็คือส่วนหลังคาส่วนอะไรมันเหมือนจะเสร็จแล้วแต่ว่ามันมีส่วนรายละเอียดที่กำลังก่อสร้างกำลังก่ออิฐอยู่เลยนะเขาก็ยังไม่เปิดผมเข้าใจว่าเขาเปิดแล้วผมก็เลยเดินจูงจักรยานนะครับไปดูรอบๆแล้วว่ามีอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าในพันทิปเขามีภาพหนึ่งครับเป็นภาพรถจี๊ปของทหารญี่ปุ่นนะอยู่คันหนึ่งนะผมก็อยากเห็นคันนั่นแหละแล้วผมก็จูงจักรยานไปที่ข้างหลังนะตอนนั้นรถจี๊ปคันนี้เขาเอาไว้ที่ข้างหลังอนุสรณ์สถานนะเพราะว่ายังไม่มีการจัดบริเวณอะไรนะพอผมไปถึงที่รถจี๊ปแล้วผมยังถ่ายรูปไปเลยผมยังจำได้เลยมันมีแมวสีส้มนะครับแมวหนุ่มนะจริงๆผมไม่รู้เพศนะแต่ผมดูแล้วเป็นแมววัยรุ่นนะเขานั่งอยู่บนรถจี๊ปเลยนะนั่งอยู่ตรงพลขับเลยนะผมเห็นแล้วผมก็หยุดนิดหนึ่งนะผมเข้าใจเลยเพื่อนมารอก็คือเข้ามาในอีกฟอร์มหนึ่งมาในอีกอัตภาพหนึ่งมาในอีกฟิสิกอลหนึ่งครับคือเขาหมดจากอัตภาพในวันนั้นที่เขาเป็นทหารญี่ปุ่นใช่ไหมแล้ววันนี้เขามาในอัตภาพของแมวแล้วผมมาในอัตภาพของคนคืออาจจะไม่จริงนะอันนี้ผมก็คิดในแบบที่ผมชอบคิดคือลัทธิโรแมนติกลิซึมครับคือเราต้องมีความเชื่อมโยงกันอย่างแน่นอนนะไม่งั้นเราไม่ได้มาเจอกันอย่างนี้แล้วผมก็มีเจตนาอย่างแรงกล้าเลยนะเอาจักรยานใส่รถบัสจากบุรีรัมย์ไปเพื่อจะปั่นไปตรงนี้แล้วเขาก็รอผมอยู่ผมก็ได้แต่คิดว่าเขามารออยู่นะเราจ้องตากันสักพักใหญ่ๆนะครับเขาก็เดินจากไปนะผมก็ไม่ได้สัมผัสไม่ได้อะไรเขานะผมก็เข้าใจได้นะเขาก็คงเข้าใจได้ไหนๆก็ได้เจอกันแล้วจบกิจกรรมนี้แล้วพอแมวผ่านไปผมก็เดินดูรอบๆรถจิ๊บญี่ปุ่นนะครับมันจะเป็นรถจิ๊บแบบแต่ก่อนนะรถจิ๊บมันจะไม่มีหลังคาแบบนี้ใช่ไหมถ้าจะมีก็จะเป็นผ้าใบก็จะไม่มีผ้าใบนะจะเป็นแบบจิ๊บเปิดหลังคานะครับเป็นยี่ห้ออิซูซุนะครับเป็นจิ๊บสมัยสงครามโลกนั่นแหละแต่ว่าตรงหน้ามันเหมือนไปชนอะไรที่แข็งมากครับหน้ามันยุบเข้าไปนะผมก็ดูพวกรายละเอียดต่างๆนะรถจิ๊บคันนี้ก็จะเป็นอิซูซุเลยคือ
มันจะไม่มีอะไรที่ไม่เป็นอย่างอื่นเลยนะเป็นรถจี๊ปยี่ห้ออิซูซุแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นของทหารญี่ปุ่นจริงหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับพวกป้ายที่บอกเครื่องยนต์ป้ายอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถจี๊ปของญี่ปุ่นเลยนะในยุคสงครามโลกมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะมันจะไม่มีอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้แต่ว่าก็อาจจะใช่ก็ได้นะผมก็ไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งอะไรหลังจากนั้นพอผมดูอาการแล้วเขายังไม่เปิดอนุสรณ์สถานนะก็คือยังไม่เปิดพิพิธภัณฑ์นะผมก็เลยปั่นจักรยานไปที่วัดต่อแพนะครับชื่อวัดต่อแพห่างจากตัวอำเภอเมืองขุนยวมนะ4 กิโลเมตรนะถ้าจำกิโลเมตรผิดขออภัยนะ4 หรือ 6นี่แหละทางก็จะเป็นแบบขึ้นลงนะแล้วจักรยานผมมันจะเป็นคันเล็กๆอ่ะล้อมันจะเล็กมันก็จะเหนื่อยนะแต่ว่าตอนนั้นผมอายุ33 ปีแล้วก็ผมก็ไปปั่นจักรยานผ่านไปแล้วผมก็ดูตามจุดที่เคยเป็นสนามบินของเครื่องบินรบญี่ปุ่นนะครับของซีโร่เครื่องบินที่ผมชื่นชอบที่สุดซีโร่นะตอนนี้เขาก็ล้อมรั้วไว้นะไม่ใช่ตอนนั้นนะไม่รู้ตอนนี้เขาพัฒนาเป็นอะไรแล้วเขาล้อมรั้วไว้แล้วก็ไม่เหลือเขาความเป็นสนามบินแล้วนะก็คือหญ้าขึ้นแล้วก็เต็มไปด้วยวัวนะครับชาวบ้านเขาจะเอามีดไปตัดลวดหนามออกนะแล้วก็ปล่อยวัวเข้าไปกินหญ้าพอผ่านไปทางขวามือก็จะเป็นค่ายของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีหลายจุดนะเพราะว่าทหารญี่ปุ่นเยอะเขาจะไม่อยู่รวมกันนะเขาจะกระจายตัวอยู่ค่ายอีกค่ายหนึ่งนะครับที่มีคนตายเยอะที่มีทหารตายเยอะทางขวามือตอนนี้ไม่ใช่ตอนนั้นนะตอนนั้นผมผ่านไปก็จะเป็นที่เล่นฟุตบอลนะครับของอบต.นะแล้วก็ติดกันก็จะเป็นที่ทิ้งขยะก็จะมีแต่ขยะเลยนะก็ภูมิประเทศของภาคเหนือนะก็จะออกแนวป่าเสื่อมโทรมก็จะมีแต่ขยะผมก็แปลกใจนะว่าไม่มีการอนุรักษ์พื้นที่สำคัญในประวัติศาสตร์เลยนะแต่เหตุการณ์นั้นนะผ่านมาจนวันนี้นะตอนนั้นปี2012ไม่ใช่ปี2012ตอนนั้นผมไปปี2010เพราะว่าอนุสรณ์สถานเปิดปี2012นะครับก็คือหลังจากวันที่ผมไป2ปีนี้2023ก็คือผ่านมา13 ปีแล้วผมก็ได้เข้าใจว่าเรื่องที่ผมสนใจนะซึ่งผมคิดว่ามันสำคัญอย่างยิ่งผมอุตส่าห์เอาจักรยานใส่รถบัสไปเที่ยวนะจริงๆแล้วไม่มีใครเขาสนใจหรอกไม่มีใครเขาสนใจเลยไม่มีใครให้ความสำคัญอะไรหรอกจนวันนี้นะเขามีผมมาสนใจกระตือรือร้นอยู่คนเดียวนะไปในวันนั้นนะในยุคที่ยังไม่มีสื่อวิดีโอแพร่หลายเหมือนทุกวันนี้นะอันนี้เล่าไปเรื่อยๆตอนแรกว่าจะเล่าแค่คลิปนี้10 นาทีนะตอนนี้ไม่รู้ผ่านไปกี่นาทีแล้วคือจริงๆแล้วในพอดแคสต์ไม่ต้องดูรูปก็ได้นะก็ไม่มีอะไรไม่มีรูปภาพอะไรเท่าไหร่หรอกก็ฟังไปเรื่อยๆนะสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวในอดีตนะผมก็ไปที่วัดม้วยต่อนะครับแต่ว่าช่วงที่จะไปถึงวัดม้วยต่อนะมันมีป้ายไม้อันเก่าๆอันหนึ่งนะขวามือวัดม้วยต่อนะจากตัวอำเภอเมืองขุนยวมไปทางทิศตะวันตกนะวัดม้วยต่อเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือแต่ว่าป้ายอันเล็กๆเนี่ยมันจะอยู่ขวามือเขาเขียนว่าพระพุทธบาท4 กิโลเมตรผมก็รู้สึกตกใจนะอำเภอขุนยวมมีพระพุทธบาท400เลยเหรอเพราะว่าที่ผมรู้นะครับพระพุทธบาท400เนี่ยจะอยู่ที่อำเภอแม่ริมนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะซึ่งเป็นวัดพระพุทธบาท400ครับที่โด่งดังมากนะแล้วอยู่ๆขุนยวมมีได้ไงนะผมก็เฮ้ยไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราแวะไปดูไหมแต่ผมคิดตั้ง4 กิโลนะ4 กิโลในป่าทางก็จะเป็นแบบทางเท่ารถไถนะครับก็คือเอารถไถทำไปเรื่อยๆนะผมก็คิดว่าเดี๋ยวตอนกลับค่อยแวะตอนกลับค่อยแวะไปทำภารกิจของเราก่อนไปที่วัดต่อแพก่อนผมก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆซึ่งสมัยนั้นนะผมก็มีแค่หมวกธรรมดานะหมวกปีกเล็กๆนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีที่รัดคางนะมันจะเป็นแบบหมวกธรรมดานี่แหละผมก็ปั่นไปสมัยนั้นอากาศมันไม่ได้ร้อนจนเป็นลมเหมือนทุกวันนี้นะผมก็ปั่นไปจนถึงวัดต่อแพนะครับแต่ว่าอันนี้ขอเล่าย้อนนิดหนึ่งนะช่วงก่อนที่จะถึงขุนยวมนะมันก็จะมีการเผาป่านะเยอะเลยนะป่าไม้สักนะครับเขาเผาป่าทิ้งเลยผมเห็นแล้วผมตกใจนะต้นไม้สักบางต้นแค่ผมมองจากรถบัสไปนะ2-3 คนโอบเผาทิ้งเลยนะเผาทิ้งเลยเพื่อที่จะยึดที่ดินนะครับเพื่อที่จะเอามาทำไร่ถั่วลิสงนะแถวภาคเหนือตอนนั้นผมไปเขาทำไร่ถั่วลิสงไร่ผักไร่อะไรนะครับแต่ว่าช่วงไปขุนยวมนะผมเห็นเยอะก็คือปลูกพืชตระกูลถั่ว
อผมเข้าไปในวัดต่อแพนะเขาก็กำลังทำซุ้มประตูด้วยซุงไม้สักเลยก็กองแล้วก็ตั้งเสาเสร็จแล้วก็กำลังมุงด้วยแผ่นหลังคาซึ่งเป็นแผ่นไม้สักนะครับเขาก็กำลังทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จแต่ว่าซุงอันนั้นก็ยังมีรอยไฟไหม้อยู่อะผมก็เฮ้ยนี่มันเอามาจากป่าที่เขาเผาทิ้งหรือเปล่าคือซุงมันใหญ่มากนะเขากำลังเลื่อยช่างก็กำลังเลื่อยไม้อยู่นะแต่ผมก็ไม่ได้คุยนะอันนี้จะคุยตอนหลังนะผมว่าปั่นจักรยานเข้าไปก่อนวัดต่อแพเนี่ยจะเป็นวัดที่อยู่บนพื้นที่ตั้งนะครับที่สวยงามมากนะวัดต่อแพเนี่ยทหารญี่ปุ่นเนี่ยตายประมาณ 7,000 คนเลยนะที่วัดต่อแพนะเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลซึ่งทหารญี่ปุ่นถอยร่นมาจากพม่าครับในวันที่ช่วงท้ายๆของการแพ้สงครามอะช่วงท้ายๆของสงครามจะจบอะแล้วก็จะมีแม่น้ำนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะแม่น้ำผ่านแล้วก็จะมีเจดีย์แบบไทยใหญ่อะอยู่ตรงกลางลานกิจกรรมของวัดอะซึ่งเป็นเจดีย์โบราณที่สวยงามมากพอผมเข้าไปนะวันนั้นเขากำลังทำบุญทอดกฐินหรือทอดผ้าป่าจำไม่ได้นะเขาจะมีต้นกฐินต้นผ้าป่าแหละผมก็ไปทำบุญนะผมก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้กับเพื่อนทหารญี่ปุ่นนะครับที่ตายในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยผมรู้สึกสบายใจมากนะรู้สึกมีความสุขมากเลยนะเจตนาที่ไปนะแล้วก็วันที่เขากำลังมีงานบุญพอดีรู้สึกสุขใจมากเลยแต่ว่าโดยระยะทางที่ไกลมากนะด้วยจักรยานคันเล็กล้อมันเล็กอ่ะผมก็เลยไปนั่งเล่นนะครับที่ศาลานะครับศาลาของวัดอ่ะก็จะเป็นศาลาที่อยู่ตรงชายแดนของวัดอ่ะเขตของวัดอ่ะก็จะติดกับทุ่งนาแล้วผมก็จะเห็นพวกคนไทยใหญ่ครับเขาแต่งชุดแบบไทยใหญ่เลยนะไปทำนานะครับก็มีหมวกแบบงอบแบบไทยใหญ่ครับหมวกจะไม่ใหญ่เท่างอบแบบเวียดนามนะจะงอบไทยใหญ่จะเล็กเขาก็เดินไปนาแล้วก็ศาลาของวัดก็จะสร้างครอบลำธารลำธารก็ไม่ใหญ่นะซึ่งภาพแบบนี้ผมไม่เคยเห็นในภาคอีสานนะเพราะว่าภาคอีสานจะถูกทำลายใช่ไหมธรรมชาติภูเขามันก็จะไม่มีลำธารไหลแบบนี้ผมนั่งบนศาลานะแล้วผมก็มองลงไปที่พื้นไม้เขาจะตีแบบห่างๆนะให้น้ำมันรอดได้นะผมก็นั่งพิงแบบเนี้ยเก้าอี้แบบไม่ใช่เก้าอี้นะพนักพิงก็ทำมือแบบนี้ได้อะ อันตรายครับผมก็ดูมันก็มีพวกปลาช่อนปลาหมอนะก็ว่าเป็นปกติผมเป็นภาพสำหรับผมนะตื่นตาตื่นใจมากนะภาพแห่งชีวิตซึ่งมันสำหรับผมมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยนะพอผมหายเหนื่อยสักพักผมก็คิดได้ว่าเราต้องไปดูแล้วแหละพระพุทธบาท400นะคือถนนที่ผ่านวัดเมื่อต่อไปถ้าเราไปเรื่อยๆก็จะไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าจุดเส้นทางเดินทัพของญี่ปุ่นนะครับซึ่งหนีการตามล่าของทหารฝ่ายอังกฤษนะครับมาเนี่ยจะเป็นแบบคือตามข้อมูลแต่ก่อนรถจี๊ปรถบรรทุกเป็น100 คันเลยนะแต่ว่าโดนปล้นนะครับโดนพวกชาวบ้านเอาไปขายนะเป็นเศษเหล็กเหมือนกับสะพานญี่ปุ่นสะพานแม่น้ำแควนะคือจริงๆแล้วมันยาวกว่านี้นะก็โดนปล้นอะไรตอนที่สงครามจบจากคนทุกหมู่เหล่านะจะว่าชาวบ้านอันเดียวไม่ได้นะสมัยก่อนมือคลายยาวสาวได้สาวเอานะชนทุกหมู่เหล่าแหละข้าราชการอะไรเอาหมดแหละสมัยก่อนนะแล้วผมก็หลังจากทำบุญเสร็จใช่ไหมครับอุทิศบุญให้กับเพื่อนทหารเสร็จใช่ไหมผมก็เดี๋ยวขอเล่าตอนวันที่ไปไหว้ที่วัดเมื่อต่อนะที่วัดเมื่อต่อก็จะมีจุดหนึ่งนะครับซึ่งจะมีเหมือนกับเจดีย์เล็กๆเหมือนกับเขาก็จะวางไว้เป็นส่วนหนึ่งของเจดีย์ที่ใส่กระดูกนั่นแหละเขาก็จะเขียนป้ายเป็นป้ายไม้นะสมัยนั้นนะทุกวันนี้ไม่รู้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะก็จะเขียนมันคล้ายๆกันข้อความก็คือสงครามใหญ่ที่พม่านะครับแล้วก็เป็นผู้เสียชีวิตก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีหมวกเหล็กทางญี่ปุ่นแล้วก็มีซากรถบรรทุกทหารญี่ปุ่นมาทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้รอดชีวิตก็จะเหลือแค่หัวรถนิดเดียวนะก็จะเหลืออยู่อันเดียวเป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่เหลือนะมันขึ้นสนิมหมดแล้ววันที่ผมไปผมก็อธิษฐานจิตอุทิศบุญเสร็จผมก็ปั่นจักรยานมาเพราะผมตั้งใจว่าจะไปที่พระพุทธบาท400นี่แหละหลังจากผมทำกิจกรรมเยี่ยมดวงวิญญาณเพื่อนทหารเสร็จแล้วนะซึ่งผมก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะในความเป็นผมนะผมก็มาถึงจุดแล้วผมก็ปั่นจุดที่เขามีป้ายไม้อะไรเล็กๆนะแล้วผมก็ปั่นจักรยานเข้าไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆผมก็มีความรู้สึกว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ามัน4 กิโลแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันใกล้ถึงพระพุทธบาท400นะเพราะไม่มีชุมชนไม่มีอะไรนะเข้าไปในป่าเลยนะ
ตลอดทางนะเวลาข้ามลำธารนะก็จะเป็นแบบสะพานที่เขาทำกันเองอะสะพานไม้แบบไม้ซุงอะไม้แบบเป็นไม้เป็นท่อนๆอะผมก็จูงจักรยานผ่านไปเวลาผ่านลำธารก็จะมีกระท่อมนะอันหนึ่งที่ผมจำได้นะในลำธารก็จะมีแต่ขยะนะขยะจากกระท่อมนั้นแหละผมมองไปก็จะเป็นนมโรงเรียนนะสมัยนั้นจำไม่ได้ว่าเป็นสมัยท่านนายกทักษิณหรือนายกยิ่งรักษณ์นะจะมีนมโรงเรียนนะครับที่เขาแจกให้เด็กกินนะโอ้ยสมัยนั้นมีมหากาพย์เลยโกงนมโรงเรียนอะไรคนที่รับเหมาอะนะที่เขาได้สัมปทานนมแล้วก็ไปเอานมไม่มีคุณภาพนมปลอมนมอะไรสมัยนั้นจับตำรวจจับดำเนินคดีกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะพอกินนมโรงเรียนเสร็จเขาทิ้งเลยนะเป็นแบบเป็นกองขยะมหึมาเลยนะในลำธารนะผมก็รู้สึกโอ้สลดใจเนาะขนาดในป่าก็ยังมีคนมาทิ้งขยะแบบนี้มันย่อยสลายไม่ได้นะแต่เรื่องทิ้งขยะในลำธารผมเห็นทุกที่เลยนะทั่วเลยนะไม่ใช่แต่ที่ขุนยวมนะก็ทั่วประเทศนั่นแหละโอเคต่อนะพอผมไปเรื่อยๆนะผมก็รู้สึกเราจะรู้ได้ไงว่าเรามาใกล้จุดที่เราจะไปแล้วนะคือพระพุทธบาท400นะผมปวดฉี่นะผมก็จะฉี่ข้างทางแหละผมก็จอดจักรยานนะแล้วผมก็เดินไปข้างทางและฉี่แล้วผมก็เห็นต้นไม้สักไม้พืชพันธุ์ต่างๆนะซึ่งผมไม่เคยเห็นนะพวกกล้วยไม้ที่มันเกาะตามต้นไม้ผมก็โอ้ยสวยดีผมก็เดินเข้าไปดูแล้วผมก็ฉี่พอผมฉี่เสร็จนะครับผมหันมานะผมจะเดินกลับมาที่จักรยานนะผมไม่เห็นจักรยานแล้วนะคือนี่แหละที่เขาเรียกว่าอาถรรพ์ของป่านะพลังทางธรรมชาตินะในป่าทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยนะผมก็เริ่มหัวใจเต้นแรงแล้วนะเฮ้ยถ้าหลงป่าจะทำยังไงที่คือถ้าหลงป่านี่มันหลงเลยนะเพราะว่าเราเข้าไปในป่าอย่างเล็กเลยผมก็หยุดนะไม่เดินกำลังคิดว่าเส้นทางที่ผมเดินเข้ามาในป่านะมุ่งตรงมาแล้วเวลาถ้าหันหลังกลับมาที่จักรยานนะมันไปทิศไหนนะตอนนั้นไม่มีเข็มทิศไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะไม่คิดว่าเหตุการณ์หลงป่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะก็เลยตัดสินใจเดินไม่วอกแวกนะก็คือเดินมายังไงก็เดินไปอย่างนั้นนะเดินไปเรื่อยๆครับหันหลังเสร็จก็เดินไปเลยเพราะว่าคิดรู้แล้วว่าหลงป่าหลงแน่นอนแหละแล้วก็ออกไม่ได้ด้วยเพราะว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านป่าแถวนั้นนะก็เดินมาเรื่อยๆเพราะซ้ายขวามันเหมือนกันหมดเลยนะเพราะมันเป็นในป่านะเนี่ยผมเข้าใจเลยว่าอาการคนหลงป่าเป็นยังไงนะเพราะว่าในป่ามันเหมือนกันหมดใบไม้ก็สีเขียวต้นไม้ก็เหมือนกันหมดเนาะแล้วก็พืชที่ดินก็เหมือนกันหมดเดินมาเรื่อยๆจนถึงจักรยานนะผมรู้สึกดีใจมากเลยนะอันนี้เล่าแบบเร็วๆเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวคนฟังจะตื่นเต้นนะแต่จริงๆแล้วไม่มีใครตื่นเต้นหรอกเพราะว่าเนี่ยมาจนวันนี้เราไม่ได้ลงนะก็เลยอยากจะเล่าประสบการณ์นั้นนะว่าคนที่จะไปเที่ยวป่านะต้องไปกับคนที่เขาชำนาญนะคนที่เขารู้พื้นที่ป่านะไม่ใช่ไปแบบพระพุทธบาท400แบบผมนะผมก็เลยตัดสินใจกลับเลยหันจักรยานปั่นกลับที่พักเลยเพราะว่าไปอีกก็อาจจะเจอพยันตรายก็ได้นะหลังจากนั้นมานะ13 ปีแล้วจนวันนี้ผมไม่เคยได้ยินข่าวว่าตรงนั้นมีพระพุทธบาท400เลยนะซึ่งผมคิดว่ามันเป็นชาวลับแลเขามาหยอกล้อเล่นหรือเปล่านะเอาป้ายแบบป้ายทิปอ่ะป้ายที่ไม่มีอยู่จริงอ่ะมาหลอกล่อให้ผมเข้าไปในทางนั้นหรือเปล่านะและไอ้ทางที่ผมเข้าไปเนี่ยมันก็คงจะมีจริงๆแหละแต่คงจะเป็นทางเข้าไปในไร่ของชาวบ้านแหละเพราะว่าคงไม่ใช่ไร่หรือกระท่อมของชาวเมืองลับแลเพราะว่ามีซองของนมโรงเรียนอยู่ที่เขาทิ้งไปที่ลำธารนะผมก็เลยมั่นใจว่าเป็นกระท่อมของคนจริงๆแล้วแหละอย่างเมื่อวานนี้นะก่อนที่ผมจะทำคลิปพอดแคสต์อันนี้ผมก็ดูในอินเทอร์เน็ตนะว่าพระพุทธบาท400คนยวมอยู่ตรงไหนนะไม่มีข้อมูลนะก็แสดงว่าเป็นเรื่องทิปแหละเป็นเรื่องล้อกันเล่นของชาวมิติลี้ลับหรือเปล่านะชาวเมืองที่เรามองเขาไม่เห็นหรือเปล่านะผมก็เลยนึกถึงว่าเฮ้ยพระพุทธบาท400ที่เอาป้ายมาปักไว้น่ะไม่น่าจะมีจริงแล้วนะในวันนี้นะเพราะว่าพระพุทธบาท400ที่ผมรู้มาที่ภาคเหนือก็มีที่อำเภอแม่ริมนะตอนนั้นนะผมยังไม่มีบุญวาสนาได้ไปญี่ปุ่นนะพอผมได้ไปญี่ปุ่นครั้งแรกเลยผมก็ไปที่ศาลเจ้าเมจิเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ power spot นะครับภาษาอังกฤษไปรับพลังที่ดีนะผมก็พอไปแล้วผมก็ได้รับพลังที่ดีจริงๆนะเหมือนที่ผมไปที่อำเภอขุนยวมเลยไปที่วัดม้วยต่อไปที่วัดต่อแพแล้วผมก็ได้ทำบุญนะครับอุทิศให้กับเพื่อนทหารที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่2นะผมรู้สึกสุขใจมากเลยนะในวันนั้นนะ
แล้วก็ความคิดเรื่องที่อยากจะไปเยี่ยมท่านตู่ก็ยังอยู่ในหัวสมองมาจนวันนี้นะถ้าผมหาข้อมูลได้นะว่าวัดท่านอยู่ตรงไหนยังไงนะผมมีโอกาสผมจะไปเยี่ยมแน่นอนเลย หรือว่าลูกศิษย์ของท่านนะถ้าดูคลิปนี้อยู่นะก็ขอให้บอกข้อมูลผมนะว่าชื่อวัดอะไรอยู่ตรงไหนนะถ้าผมมีโอกาสเพราะเนี่ยผมไปเยี่ยมท่านตู่แน่นอนเลยที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนพูดไปเนี่ยเสียงเริ่มขึ้นจมูกแล้วนะพอดแคสต์ในวันนี้นะครับขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แหละนะเล่าประสบการณ์เอาจักรยานใส่รถบัสไปที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทริปนั้นก็สนุกดีนะแต่ว่าถ้าให้ไปอีกก็ไม่ไปแล้วนะตอนนั้นยังไม่มีรถจิ๊บเลยรถจิ๊บเพิ่งมี8 ปีเองถ้าเพื่อนๆอยากจะไปตามนะไม่ต้องเอาจักรยานไปเหมือนผมนะเพราะว่ามันทุลักทุเลนะเอารถส่วนตัวไปดีกว่านะเพราะว่าภูมิอากาศทุกวันนี้นะมันไม่เหมือนสมัยตอนที่ผมไปนะตอนนั้นไม่ได้ร้อนแผดเผาขนาดนี้นะถ้าเอารถส่วนตัวไปนะจะสนุกมากเลยนะผมคิดนะเพราะว่าเราสามารถขับไปวัดห้วยต่อไปวัดต่อแพไปดูเส้นทางโบราณเดินทัพของกองทัพญี่ปุ่นอะไรเงี้ยสนุกกว่านี้แหละสนุกกว่าทุกวันนี้แหละถ้าผมไปอีกครั้งผมก็จะเอารถไปนี่แหละเอาจักรยานใส่ไปด้วยเอาไว้เวลาไปปั่นในเส้นทางเดินทัพคลิปนะครับมาเล่าประสบการณ์นะครับไปสักการะสุสานทหารญี่ปุ่นนะที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับขอบคุณมากที่รับฟังนะครับอีกครั้ง